สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับเบลเยียมวอฟเฟิลนะคะเป็นวอฟเฟิลยีสต์นะคะแล้วก็ใช้แป้งโฮลวีตในการทำค่ะนุ่มมากๆนะคะนุ่มเบาวันนี้เปิ้ลทำเป็นไส้ช็อกโกแลตกับเป็นเนยน้ำตาลนะคะชิ้นนี้เป็นไส้ช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตด้านในแบบนี้นะคะเราแป้งวอฟเฟิลก็นุ่มเบามากๆค่ะกรอบนอกนุ่มในนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะใส่นมลงในอ่างผสมค่ะไข่1 ฟองน้ำผึ้งค่ะไม่มีน้ำผึ้งสามารถใช้น้ำตาลทรายแทนได้นะคะน้ำผึ้งจะช่วยให้วอฟเฟิลนุ่มนานนะคะน้ำตาลทรายค่ะเกลือกลิ่นวานิลาหรือน้ำตาลทรายวานิลาค่ะผสมให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะยีสต์ค่ะแป้งเค้กค่ะแป้งโฮลวีตค่ะโฮลวีตที่เปิ้ลใช้เป็นโฮลวีตละเอียดนะคะเนื้อเขาจะไม่หยาบนะคะจากนั้นผสมหรือนวดจนเข้ากันดีค่ะสามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการนวดแป้งโดได้นะคะแป้งแฉะเล็กน้อยค่ะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะใส่เนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วแป้งจะแฉะขึ้นเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะแป้งจะไม่ค่อยติดมือนะคะตอนนี้นะคะเพิ่งก็นวดจนโดเนี่ยเขาล่อนออกจากโถแล้วนะคะช่วงแรกโดจะแฉะมากนะคะใช้วิธียกจับฟาดพับแบบนี้นะคะยกฟาดแล้วพับแรงๆนะคะสักพักหนึ่งโดเขาก็จะหายแฉะนะคะเราก็ไม่ติดมือเดี๋ยวเราจะรวบแป้งให้เป็นก้อนนะคะแล้วพักแป้งค่ะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาชั่งแล้วก็แบ่งเป็นก้อนนะคะจะแบ่งก้อนละประมาณ50 กรัมนะคะ8 ก้อนครึ่งแป้งให้เป็นก้อนกลมนะคะจากนั้นเราจะพักเอาไว้ประมาณ15 นาทีนะคะก่อนที่เราจะใส่ไส้ค่ะคุมผ้าค่ะพักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอามารีดขึ้นรูปทีละ1 ชิ้นนะคะรีดให้เขาใหญ่ออกเล็กน้อยนะคะมันจะทำเป็นไส้เนยกับนูเทลล่านะคะอันที่เป็นเนยเราจะใส่เนยเข้าไปก่อนนะคะจากนั้นห่อค่ะห่อให้เป็นก้อนกลมนะคะครึ่งเล็กน้อยค่ะมันจะกดให้เขาแบนนิดหน่อยนะคะจากนั้นอันที่เป็นเนยนะคะเราจะคลุกด้วยน้ำตาลไข่ทั่วเพื่อที่จะได้ไม่สับสนกับอันที่เป็นนูเทลล่านะคะคลุกด้วยน้ำตาลใครจะใส่น้ำตาลวอฟเฟิลด้านในก็ได้นะคะอันนี้ใส่ไส้อะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะจากนั้นนะคะเราจะไปวางเรียงบนถาดอบค่ะอันที่เป็นนูเทลล่านะคะเอาด้านสวยไปด้านล่างนะคะจากนั้นรีดค่ะอันที่เป็นนูเทลล่าเราจะไม่คลุกน้ำตาลนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าอันไหนข้างในเป็นอะไรนะคะใส่ช็อกโกแลตหรือนูเทลล่าค่ะใส่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะจากนั้นเก็บตะเข็บให้แน่นค่ะครึ่งเล็กน้อยนะคะจากนั้นนำไปวางเรียงบนถาดอบเอาด้านนี้วางบนถาดอบนะคะให้เป็นแบบนี้นะคะตอนนี้ก็ใส่ไส้วางเรียงบนถาดอบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ด้านที่เป็นคลุกน้ำตาลคือด้านในเป็นเนยนะคะอันนี้คือด้านในเป็นนูเทลล่าหรือไส้ช็อกโกแลตนะคะจากนั้นเราจะพักให้แป้งขึ้นสักเล็กน้อยนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ 25-30 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเครื่องทำวอฟเฟิลวอร์มเอาไว้ร้อนเรียบร้อยดีแล้วนะคะเราจะนำมาอบนะคะระยะเวลาที่เราจะอบวอฟเฟิลเนี่ยขึ้นอยู่กับความร้อนของเครื่องแต่ละยี่ห้อด้วยนะคะบางยี่ห้ออาจจะใช้เวลา 4-5 นาทีบางยี่ห้ออาจจะใช้เวลา 5-6 นาทีนะคะเราจะอบอันที่เป็นช็อกโกแลตก่อนนะคะแล้วค่อยอบอันที่เป็นเนยน้ำตาลค่ะช็อกโกแลตอันรอบที่2ก็สุกแล้วนะคะนี่มีช็อกโกแลตแตกมาหน่อยจากนั้นนะคะเราจะอบอันที่เป็นเนยน้ำตาลค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมดทุกชิ้นเลยวอฟเฟิลนะคะสวยและสุกสวยนะคะเราก็สีน่าทานนะคะเป็นแป้งโฮลวีตด้วยนะคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ